ที่ต้องประสานความร่วมมือเพื่อผลักดันความเชื่อมโยงในทุกมิติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจขณะเดียวกันก็ต้องร่วมแสวงหาความร่วมมือในสาขาใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและที่สำคัญผมและท่านนายกอันวาก็ต่างให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดนไทยและมาเลเซียให้เป็นเสาหลักแห่งความมั่งคั่งร่วมกันเพื่อให้พื้นที่ชายแดนร่วมของเราเป็นแผ่นดินทองที่มีความสุขสงบผมขอยกประเด็นสำคัญที่เราได้พูดคุยกันเห็นพ้องต้องกันดังนี้นะครับประการแรกคือการส่งเสริมความเชื่อมโยงกันในทุกมิตินายกอันวาและผมมีเจตนาร่วมกันที่สนับสนุนการไปมาหาสู่และการค้าขายระหว่างกันให้สะดวกมากยิ่งขึ้นเราเห็นพ้องที่จะเร่งรัดโครงการที่เชื่อมโยงที่ค้างๆอยู่ให้คืบหน้าและเสร็จสมบูรณ์โดยเร็วนะครับหลายอย่างก็ได้มีการปรับแก้ไขโดยเฉพาะยิ่งการสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ของไทยกับด่านศุลกากรบูกิตกายูฮินัมของมาเลเซียนะครับการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งใหม่เราก็เห็นชอบว่าเราจะต้องมีการเชื่อมโยงที่ครอบคลุมทั้งในกรอบทวิภาคีและไตรภาคีอย่าง MTGT ช่วยให้การพัฒนาเศรษฐกิจเป็นไปอย่างยั่งยืนสามารถยังประโยชน์ให้ประชาชนในทุกระดับจนกระทั่งถึงระดับฐานรากได้หลายอย่างต้องมีการแก้ไขมีการปรับปรุงนะครับที่พูดกันไปแล้วเนี่ยนะเพราะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะก็เริ่มกันไปแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นเวลานี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงการต่างๆเหล่านี้บ้างนะให้มันเดินหน้าให้ได้ด้วยเร็วที่สุดเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับประการที่2คือการยกระดับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอย่างรอบด้านท่านนายกและผมก็เห็นตรงกันว่าเราจะต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อจะเพิ่มมูลค่าและพลวัตของการค้าและการลงทุนระหว่างกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการค้าเราทั้ง2ประเทศที่ตั้งไว้ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี2568หรือเร็วกว่านั้นนะครับที่สำคัญเรา2ประเทศจะต้องร่วมมือกันส่งเสริมการอำนวยความสะดวกให้กับการขนส่งสินค้าและการเดินทางของประชาชนด้วยและสิ่งที่ได้คุยกันก็คือเรามุ่งเน้นในการว่าจะทำยังไงให้สินค้าการเกษตรของเรามีมูลค่าสูงขึ้นนะครับในฐานะที่เราเป็นประเทศที่ทำเกษตรกรรมนะครับคล้ายๆกันหลายอย่างนะครับประการที่3ก็คือการพัฒนาพื้นที่ชายแดนทั้ง2ประเทศให้ก้าวหน้าท่านได้หารือกับผมเกี่ยวกับแนวทางการเชื่อมโยงระหว่างเขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยและรัฐชายแดนภาคเหนือของมาเลเซียเพื่อส่งเสริมและดึงดูดการลงทุนระยะยาวและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนวันนี้ก็ได้มอบหมายให้คณะกรรมการว่าโดยยุทธศาสตร์การพัฒนาร่วมไทยมาเลเซียหรือ JDS ได้จัดทำแผนงานเรื่องเหล่านี้ให้มีความชัดเจนมีกรอบเวลาที่แน่นอนแล้วให้ปรึกษากันเกี่ยวกับการเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานในสาขาที่มีศักยภาพเช่นเรื่องของยางพาราวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมตลอดจนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การศึกษาอะไรเหล่านี้เป็นต้นประการที่4คือการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระดับประชาชนให้แน่นแฟ้นเพื่อเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้ง2ประเทศทางด้านสังคมและวัฒนธรรมผ่านความร่วมมือด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ชาวมาเลเซียเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มใหญ่ที่สุดที่มาท่องเที่ยวไทยในปี2565แล้วก็คนไทยจำนวนไม่น้อยก็ชื่นชอบที่จะไปท่องเที่ยวที่มาเลเซียด้วยประการสุดท้ายก็คือความร่วมมือกันในระดับภูมิภาคและในเวทีระหว่างประเทศเพื่อจะรักษาสันติภาพความมั่นคงเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคตลอดจนรักษาสมดุลของเราให้ได้นะเราเป็นแกนกลางเราเป็นอาเซียนนะครับเรารักษาสมดุลให้ได้อันนี้เราก็ได้แลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาในภูมิภาคของเราและในระดับโลกแล้วก็ย้ำความมุ่งมั่นในการจะเป็นแกนกลางของอาเซียนการมีเอกภาพในการทำงานร่วมกันเพื่อรับมือกับการท้าทายและการเปลี่ยนแปลงทางภูมิทัศน์ศาสตร์และเศรษฐกิจและสังคมของโลกไปด้วยเมื่อสักครู่เราก็ได้ร่วมกันเป็นพยานสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนความตรง4ฉบับเพื่อจะผลักดันความร่วมมือสำคัญที่จะปูทางไปสู่แนวโน้มในอนาคตว่าจะเป็นเรื่องพลังงานไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเศรษฐกิจดิจิทัลก็ซึ่งจะเป็นการต่อยอดส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ BCG ของทั้ง2ประเทศด้วยนะครับความร่วมเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องสำคัญที่จะสนับสนุนให้เราทั้ง2ประเทศนั้นได้ก้าวไปสู่อนาคตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนมากขึ้นไปพร้อมๆกันผมว่าเราทั้ง2ฝ่ายจะแสวงหาคนมือที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์เช่นนี้ยิ่งขึ้นไปในวันพรุ่งนี้ทราบว่าท่านนายกอันวาจะเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคธุรกิจชั้นนำของไทยและมาเลเซียก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับก็ขอสนับสนุนให้ภาคเอกชนได้เพิ่มกิจกรรมปฏิสัมพันธ์กันให้มากยิ่งขึ้นและผมเชื่อว่าท่านนายกอันวาและผมจะสามารถช่วยดูแลนักลงทุนทั้งไทยและมาเลเซียที่เข้าไปลงทุนในประเทศของเรานะครับเพราะเราเห็นพ้องต้องกันว่าการช่วยดูแลซึ่งกันและกันในภาคธุรกิจนั้นเป็นสิ่งสำคัญจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเราให้ฟื้นฟูและเติบโตอีกในระยะสำคัญจะช่วยหมุนวงล้อเศรษฐกิจและจะเป็นแรงส่งให้ภาคการผลิตการค้าและบริการของเราเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น
เราเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันที่สุดนะดินแดนก็ใกล้กันนะก็ใกล้กันถ้าเราแข็งแรงทั้งคู่นะบนพื้นฐานความไว้เนื้อเชื่อใจกันผลประโยชน์ร่วมกันผมคิดว่าเราเดินหน้าได้นะครับตามเป้าหมายที่เราต้องการในเรื่องสถานการณ์ชายแดนปัญหาสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะร่วมมือกันในการแก้ปัญหาให้ดีที่สุดผมขอยืนยันเจตจำนงของประเทศไทยนะครับในการทำงานร่วมกับท่านนายกอันวานั้นรัฐบาลมาเลเซียอย่างเต็มที่ทุกระดับเพื่อจะขับเคลื่อนความร่วมมือให้เกิดผลลัพธ์เป็นรูปธรรมในสาขาที่เป็นประโยชน์ร่วมกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังซึ่งก็จะสอดคล้องกับวิสัยทัศน์มาเลเซียมาดานีนะครับของท่านนายกอันวาที่มุ่งขับเคลื่อนประเทศสู่ความก้าวหน้าอย่างโปร่งใสมีธรรมาภิบาลโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสุดท้ายนี้ผมหวังว่าการพบปะกับท่านนายกอันวาในวันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นและกลุยทางให้มีการพบปะหารือและแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างไทยกับมาเลเซียในทุกๆระดับให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้เราได้ใกล้ชิดกันช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแก้ไขในเรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรคและทำในเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนของเราทั้งสองฝ่ายเพื่อให้ก้าวหน้าไปด้วยกันอย่างยั่งยืนขอบคุณครับ Terima kasih Kapunka kepada Perdana Menteri Jeneral Prayut Chan-o-cha dan timbalan-timbalan Perdana Menteri dan menteri-menteri yang sudi hadir pada hari ini. Dan bagi pihak Azizah dan rombongan kami ucapkan setinggi-tinggi tahniah. Terima kasih. Excellency Prime Minister Prayut, thank you very much for this wonderful hospitality. And as I've said on repeated occasions, whenever you visit Malaysia, we will try our best to reciprocate, but we cannot compete with the splendid hospitality of the Thai royal government. So thank you again. We have had exchanges on a variety of issues, and I wouldn't repeat what Prime Minister Prayut have just alluded to, but I am fortunate to have him as a partner in Thailand with his colleagues that share so many common views on a number of bilateral and international issues. First, of course, we have to speak on behalf of both countries in terms of securing a lasting peace. And there have been a number of minor skirmishes in the south. Now, I come here with a very clear, categorical message that the government of Malaysia will not condone any sort of violence to resolve any conflict. We will exercise our right as friends, as family members within both countries, Malaysia and Thailand, and ASEAN, to express our concern, our legitimate concerns, whilst acknowledging that South Thailand is purely an internal issue within Thailand. But it is our duty as good neighbors and family to do whatever is required and necessary to facilitate the process. And that is why we agree to appoint an acceptable facilitator from a retired chief of our armed forces, who is known to Prime Minister, to try and work and find ways that we can assist or be of assistance. I am personally also known to many colleagues in the South, and I think it is my duty to ensure that there is a resolution to this trust deficit, that is concerns on the issue of religion, culture, and language will be addressed. And more than that, which Prime Minister General Prayut has agreed and repeatedly stressed the importance of development in this region. Whether it's going to be bilateral or sub-regional, it has to be pursued and accelerated. And I think through investments, trade, and development, I am very optimistic that we can resolve this. It is unfortunate because these small skirmishes have led to a lot of tension, some sort of resentment and distrust. So we'll have to appeal to all forces, both in Thailand and in the South, or even some in Malaysia,
to understand and appreciate that peace must be of paramount consideration. And we will understand that as Malaysia, as a multiracial, multi-religious country, we have to then ensure and impress upon our friends, both sides of the border, to do our utmost to resolve this. I know I've taken time, even with in the private meeting and the meeting with the ministers, with Prime Minister General Prayut, to keep on reiterating this point, because I want to start with some element of trust between us. And only through this, we can try and resolve these outstanding problems. I've heard a lot of expressions of concern from our friends in the South, and I've asked and sought the permission of Prime Minister Prayut to allow me to also express some of these concerns through peaceful means and peaceful resolution. And it's up to the committees, various committees, Border Committee, the Joint Development Committee, the Joint Border Committee, I'm sorry, and the facilitator to work together with their Thai counterpart with the sign of trust and having very frank discussions. The Prime Minister realized just now that our session was not an ordinary diplomatic session. I joked with him that ordinary diplomatic session, you leave it to the both foreign ministers. But for a more serious, frank exchange, then we have done it, and I must thank you profoundly that you have allowed this, and you have also reciprocated in terms of having these exchanges. Of course, priority remains economy and development and trade-related issues, including border development, but more so, both bilateral countries. I have said that in some ways we have excelled in rubber, palm oil in the past, but in terms of food security, the Thais have gone far ahead. In terms of digitalization, development of their energy, and RE, they have gone far ahead. And thanks to you and the authorities here, you have that focus, which I intend to share your experience, and you've been kind enough to suggest that we enhance this sort of collaboration, not only in terms of limited to JDS, but in terms of bilateral trade and investments between the two countries. We also discussed some of the more contentious issues with Myanmar, and I frankly appeal to the Prime Minister, although Thailand has its own peculiar problems in dealing with the borders, which is not the same problem that we face. But in Malaysia, we face is close to 200,000 refugees. And there's very little we can do except to continue this so-called constructive engagement with the Myanmar junta. So, but I think you are placed, Prime Minister, in a better position to express many of our concerns that the issue, the internal issue in Myanmar has to be resolved internally, but where it has its ramifications or repercussions into the region, particularly in Malaysia, the highest number of Burmese refugees is, unfortunately, in Malaysia. And there is a limit what we can do as a small country on humanitarian concerns. We do address them, but we will, of course, suggest that ASEAN takes a coherent, concerted action together as a region, as a regional body. I've discussed this, as I've told Prime Minister Prayut with President Jokowi and Premier Sien Loong. But I realize I'm a junior player in this game, and you are more senior, so I suggest that we do more effectively to try and at least reduce if we are not able to resolve. Because if we do not reduce, then we will have to share or shoulder the burden that we cannot or no longer able to do. So let me then again thank you and remind you again, Prime Minister, that it is time for you to come and visit Malaysia. 3 years is a long time,
And except for the COVID year, I come to Thailand every year. So thank you very much again for the wonderful hospitality, and I look forward to enhance bilateral relations with Thailand. Thank you. Thank you. Thank you very much. We are families. We are families. Thank you, my friend.